ถ้าสมมุติเกิดเราอยากจะแนะนำอาหารไทยให้ชาวโลกได้รู้จัก which would you introduce or how would you explain them คำที่ดีเอพิโซดนี้มีให้ฟังทั้งเป็นพอดแคสต์แล้วก็เป็นวิดีโอ on YouTube ด้วยนะครับใครอยากจะเห็นหน้าพวกเราจะมีไหมนะ หรือถ้าเกิดอยากเห็น text เห็นภาพซึ่งเราจะขึ้นประกอบให้เพื่อเข้าใจคอนเทนต์มากขึ้นนะครับดูเพลิดเพลินขึ้นก็เชิญทาง YouTube ที่ช่อง KND Studio ได้เลยวันนี้มีอีกหนึ่งเสียงที่ชวนมาจัดรายการร่วมกันไม่ได้ยินเสียงมานานแล้วตั้งแต่เขาเป็นอินเทิร์นเจนเท่าไหร่นะ Gen 4 ครับ Gen 4คิดดูสิเรากำลัง recruit Gen 7 อยู่ผ่านมา3รุ่นแล้วสวัสดีดิวครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับดิวนั่นเองใครที่เป็น member The Clan จะได้เจอดิวอยู่แล้วอย่างน้อยเดือนละครั้งเพราะว่าเราจะมี meet up กันแล้วดิวก็อยู่ในทีมที่มาพูดคุยกันด้วยเนาะใช่ครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่มันเพิ่งเป็นข่าวไม่นานใช่ไหมดิวใช่ครับนั่นก็คือเรื่องของศิลปินไทยคนหนึ่งซึ่งขึ้นไปประกาศศักดาบนเวทีโคเชล่าซึ่งก็คือมิลลิครับน้องมิลลิแล้วนอกจากน้องมิลลิขึ้นไปแสดงความสามารถในการแรปแล้วเนี่ยยังเอาอะไรขึ้นไปโชว์บนเวทีด้วยนะข้าวเหนียวมะม่วงครับพี่บิ๊กซึ่งกลายเป็นข่าวเฉยเลยนะครับข้าวเหนียวมะม่วงไทยก็โกอินเตอร์โก global ไปแล้วครับก็เลยเชิญมาคุยกันว่าเนาะตอนนี้ฝรั่งอาจจะมีความรู้สึกว่ารู้จักอาหารไทยแบบจำนวนหนึ่งถ้าเกิดให้ดิวคิดไวๆฝรั่งน่าจะรู้จักอาหารไทยอะไรบ้างสุดฮิตเลยอันแรกน่าจะเป็นต้มยำกุ้งอย่างแรกเป็นเหมือนศัพท์บัญญัติไปแล้วด้วยแล้วก็ล่าสุดก็คือผัดไทยที่เพิ่งถูกบัญญัติเข้าไปใน Oxford Dictionary ซึ่งสองอย่างเนี้ยพอพูดชื่อปั๊บไม่ต้องอธิบายละคนส่วนใหญ่จะเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไรต้มยำกุ้งมันคือลักษณะของ how would you describe ต้มยำกุ้ง for someone who doesn't know what ต้มยำกุ้ง is in English It's a Thai style spicy soup and it has like some seafood like shrimps, prawns, or like octopus. Would you say? Or squid? Squid. ก็คือ shrimp กับ prawn ก็คือกุ้งเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ความเข้าใจคือ prawn น่าจะเป็นกุ้งใหญ่shrimp ก็คือจะเป็นกุ้งน้อยประมาณนั้นนะครับ shrimp and prawn so it's like a Thai style prawn soup.Yes, spicy prawn soup and or shrimp soup. In terms of taste, it has also like the spicy and sour taste. เราสามารถแนะนำได้2อย่างก็คือ ingredients what does it have and how does it taste เรื่องของส่วนผสมแล้วก็เรื่องของรสชาตินั่นเองครับนั่นก็คือเรื่องของต้มยำกุ้งซึ่งคนก็น่าจะรู้จักแล้วมันเป็นอาหารไทยที่สร้างชื่อมานานแล้วจนไม่ต้องอธิบายแล้วผัดไทยก็เช่นเดียวกัน so everybody knows that pad thai is the stir fry noodle Thai style with the special sauce yes with the pad thai sauce ซึ่งพี่เองเคยทำงานในร้านอาหารไทย I used to work in a Thai restaurant I never know this yeah for 3 years and when I was going to school in the US I worked in 2 Thai restaurants actually and the customers ask me all the time what this food like taste wise ถามรสชาติถามว่ามันเป็นยังไงนะซึ่งเราก็จะมีการเขียนอธิบายในเมนูอยู่แล้วแต่บางทีเขาอยากให้เราอธิบายฟังอีกทีเราก็จะบอกว่าโอเค this was supposed to be if you love this I think you would love this food because it's a fried noodle if you love spaghetti for example you might love pad thai มีการเปรียบเทียบนะให้เห็นภาพใช่อันนี้ก็เป็นวิธีการพูดคุยกันในเรื่องอาหารแล้วก็เลยคิดว่าสักเอพิโซดหนึ่งไหมดิวเราลองมาคุยเรื่องอาหารกันดีกว่าถ้าสมมุติเกิดเราอยากจะแนะนำอาหารไทยให้ชาวโลกได้รู้จักสมมุติดิวได้เป็นน้องมิลลิในอนาคตขึ้นเวทีแบบนั้นแล้ว you have a special and global platform where you can suggest any Thai food it could be your own favorite or it could be the food that could be another pad thai or tom yum goong to the whole world which would you introduce or how would you explain them it's going to be my golden opportunity so today I have prepared like 10 dishes that are personally my favorite เอพิโซดนี้ต้องฟังแล้วหิวแน่ๆเลยนะครับมาดูกันซิเอางี้ไหมลองเทสไหม because I haven't seen your list and I'm pretty sure I'm pretty good at explaining or describing food and since I worked in the industry before I kind of have some idea how to call each Thai food so do you want to test me on that yeah sure มาลองดูซิว่าอาหารไทยของน้องดิวเนี่ยผมจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า
โอเค เริ่มเลยครับ I'm ready จานแรกนะครับคือข้าวผัดกระเพราไก่ไข่ดาวแบบกรอบๆด้วย very easy super easy because กะเพรา it's basil yeah basil Basil. but what about sweet โห basil ระพา sweet basil kinda yeah because actually it's called like holy basil holy basil oh okay so that's กะเพรา right yes okay holy basil full name แต่ถ้าสมมุติเกิดจะบอกว่าเป็น basil คนก็อาจจะเข้าใจ so I usually say the chicken basil pork or pork basil that's what I usually say if it's ผัดกะเพรา and if you want to say like the basil fried rice Yeah. that would mean มีการคลุกเป็นผัดกะเพราข้าวผัดกะเพรา but if you want to say ราดกะเพรา you usually say over rice over rice at the end right ก็คือ chicken basil over rice please ข้าวราดกะเพราไก่1ที่ครับ แล้วมันต่างกันยังไงพี่บิ๊กการฟรายกับการอีกคำหนึ่งที่เราจะเจอบ่อยในเมนูอาหารไทยก็คือ stir fry stir fry and fry okay stir fry you would see the action of like you know ผัดแบบเร็วๆอย่างเงี้ย stir fry มีการแบบคนผัด but fry it could be deep fried also Yeah. if you fried a fish usually you just toss it in like the cooking oil and you do nothing you เราจะไม่เอาตะหลิวเข้าไปแบบกวนเข้าไปคนมันใช่ไหม ใช่ครับ นั่นก็คือการฟรายเหมือนกันคือการทอด แต่ถ้าเซิร์ฟฟรายคือการผัดผัดกับทอด ผัดกับทอด ใช่เซิร์ฟฟรายคือผัดนะครับ โอเค ครับแล้วก็ one of the most important ingredient ไข่ดาว yes there are many kinds of ไข่ดาว or fried egg yeah ถ้าแปลตรงๆ1ชั้นก็คือ fried egg แต่ที่นี่คือไข่ดาวแบบกรอบๆด้วย crispy fried egg crispy fried egg okay so the full name ถูกไหม the full name is the stir fry holy basil with chicken or pork like you say and crispy fried egg over rice over rice อันนี้สำคัญนะเพราะบางคนจะไม่กินกะเพราไก่ไข่ดาวแบบผัดกับข้าว ใช่ พี่คนหนึ่งพี่ก็ไม่ชอบพี่ชอบราดมากกว่า so make sure you add over rice or chicken basil fried rice นั่นก็คือคนละเรื่องกันเลยนะครับกับ chicken basil over rice ครับเมนูแรกง่ายอันนี้ง่ายมากเลยเดี๋ยวโอเค 1 คะแนนแล้วนะ 1 คะแนนแล้วครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเล่นตามไปด้วย เมนูที่2ครับคือข้าวคะน้าหมูกรอบ เฮ้ย คะน้า ภาษาอังกฤษคืออะไรวะOh man I forgot at the tip of your tongue No I forgot I totally forgot what is because you know what at the restaurant that I work at we don't use kana we use broccoli yeah we use broccoli like instead of it's kana easier it's to fry easier and it's more familiar with the Americans yeah actually when I was researching this I also get confused as well Yeah. คือคะน้าเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกว่า kale K A L E เดี๋ยวเคลมันคือผักเคลต่างหากไม่ใช่หรอใช่ก็ตอนแรกดิวคิดแบบนั้นเหมือนกันดิวก็เลยคิดว่าแล้วคะน้าจริงมันเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า Chinese kale อ๋อโอเคก็คือเป็นเคลแบบจีนหรอ ใช่เป็นเคล ประมาณ จี นั้น น so okay if you want to like convey that this is the kind of vegetable that you want คะน้าเนี่ย yeah you can use Chinese kale Yes. it's not kale it's not yeah okay I can see that I can see that ผัดคะน้าหมูกรอบ หมูกรอบคือ wait like the crispy pork belly oh yeah ใช่ไหม crispy pork belly because that's my favorite food it's only natural that I need to know what it's called do you want to call it in a full name โอเคผัดคะน้าหมูกรอบใช่ไหมราดข้าวป่ะ ราดข้าวด้วย ราดข้าวโอเค so it's a Chinese kale with crispy pork belly over rice yeah do you have to add like stir fry it would be good Okay, I think okay. how they cooked it So stir fry Chinese kale with crispy pork belly over rice โอเคอันนี้เอาจริงอาจจะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดคุณไปสั่งอาหารไทยที่ต่างแดนเนาะใช่ผ่านไปแล้ว2เมนูที่3ครับจานที่3ครับผัดผงกะหรี่หมูโอเคผัดผงกะหรี่ใช่ไหม so curry powder yeah curry powder ก็ มีแปลตรงๆเลยใช่ไหมใช่ครับ so this pork stir fry with curry powder ใช่ไหมได้ครับได้ครับ แต่ว่า
ตอนแรกที่ดูไป research เนี่ยรู้สึกว่า curry powder เนี่ยมันใช้ได้อยู่แต่พอ search ปุ๊บมันจะเห็น curry powder หลายแบบมาก and sometimes it includes like Indian curry powder I as see. well Yes. so I Okay. think it would be better if you specify it as like yellow curry powder ก็คือผงกะหรี่ที่เป็นสีเหลืองๆ ใช่ใช่ บอกสีไปเลยก็ง่ายดี ใช่ใช่ครับ โอเค so stir fry pork with yellow curry powder over rice ถ้าราดข้าว ถ้าราดข้าว แต่ถ้าสมมุติเกิดเราจะบอกว่าสั่งเป็นอาหาร เราอาจจะบอกว่า as an entree ก็ได้นะ entree คือเป็นอาหาร เป็นถาดอย่างนี้แหละ เป็นหนึ่งจาน entree เป็นหนึ่งจาน ก็คือไม่ใช่อาหารจานด่วน ครับ ไม่ใช่อาหารราดข้าว แต่ว่าเป็น entree as an entree so the fourth dish is ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูฮิตที่พี่ก็ทั้งเชื่อว่านอกจากผัดไทยแล้วอะฝรั่งเข้าใจนะว่าผัดซีอิ๊วคืออะไร really Yeah, but if you want to be more specific, like in case they don't know what CU is, Yeah. so CU is soy sauce, right? yes Soy sauce. So, ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ so เส้นใหญ่ is broad noodle. broad noodle Broad noodle. kinda yeah it's understandable but Yeah. actually they call like white rice noodles White rice noodle. is that what they call what you called in I call broad noodle. broad Yeah, noodles. but rice noodle would be more specific because when it comes to noodle, you have rice noodle which is white and you have egg noodle which is yellow. ก็คือบะหมี่ ก็คือบะหมี่เพราะฉะนั้นบะหมี่กับก๋วยเตี๋ยวก็ถูกแยกด้วยการแบบเป็นเส้นแป้งข้าวหรือไข่นั่นเองเพราะฉะนั้น if you want to be more specific you have to use the term correctly like rice noodle or egg noodle ก็คือ yellow noodle นั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเส้นใหญ่พี่จะใช้ broad noodle ก็เข้าใจง่ายดีเนาะ มากกว่าแต่ว่า well broad and wide is kind of the synonymous they have the same meaning Yeah. so I think it's your pick you can use either so it's like stir fry broad or white rice noodles in sweet soy sauce in sweet soy sauce Yeah. okay โอเค ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว Okay. with pork with chicken with your choice of meat yes Yeah. ต่อมาจานที่ 5 นะครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เฮ้ยเดี๋ยวนะที่ร้านไม่มีอ่ะ ที่ร้านไม่เคยทำแต่โอเค so in this case you're not using the word waterfall because nobody is gonna understand Not for waterfall means in like food realm right yes but น้ำตกอะไรทำให้ก๋วยเตี๋ยวมันเป็นน้ำตกวะเลือดใช่ไหม ใช่เลือด blood yeah you can say like blood noodles but really yeah it sounds so it's understandable savage but, like yeah but it's not like edible like or Yeah. mouth watering something like that because I've heard blood pie which is I think British or Scottish dish blood pie and people eat blood as food Yeah. so blood noodle ฟังดูน่ากลัวเนอะ ใช่ เป็น scary kind of noodle นะ but is that what actually is called actually there is a euphemism เป็นคำที่ทำให้ฟังดูรื่นหูสำหรับฝรั่งขึ้นมานิดนึงนะฮะ euphemism ก็คือ thick brown soup noodles brown soup noodle Yeah. or thick brown soup yes noodle อ๋อเหรอถ้าเป็นน้ำตกใช้คำนี้เนอะ ใช่หรือว่าอย่างที่พี่วิกว่าก็คือ pork blood soup noodles because actually it's pig's blood กับ pig's blood โอเคโอ้เพิ่งเคยรู้นะว่าเขาใช้คำนี้เหมือนกัน ใช่ถ้าแบบ โอเคครับ เป็นบะหมี่เหลืองน้ำตกหมูเนี่ยเราก็บอกว่า egg noodles in pork blood soup with pork บะหมี่เหลืองน้ำตกหมูโอเคwe're learning I'm learning today number 6 is ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ โหโอเคที่ร้านที่เคยทำมีเย็นตาโฟแล้วเราก็ใช้เย็นตาโฟแต่ว่า if you were to describe basically the pink part of the เย็นตาโฟit's tofu right yeah it's tofu it's tofu but but like it's specific kind of tofu มันคือเต้าหู้ยี้ใช่ไหม ใช่เต้าหู้ยี้ ภาษาอังกฤษยี้คืออะไรวะ ew tofu no so เต้าหู้ยี้คืออะไรครับ มันคือ fermented red bean curd fermented yeah มันคือหมัก หมักใช่เป็น เหมือน เต้าหู้หมัก เหมือนอะไรนะถั่วหมักของญี่ปุ่นที่มันเป็นมีใยๆอ่ะที่เขาคิดกัน
ก็ใช้ fermented bean I guess but this one is red bean red bean so fermented red bean tofu yeah right but แต่ว่าตอนข้างท้ายเนี่ยเรียกว่า curd พี่บิ๊กอ๋อ curd อ๋อ I see โอเคเพราะว่า tofu เนี่ยมันเป็นคำ is a loan word yeah either from Chinese or Japanese I'm not sure yeah I'm not sure either เต้าหู้เพราะว่าเต้าหู้ก็ tofu มันคล้ายๆกันเนาะแต่ bean curd ก็คืออีกหนึ่งคำของเต้าหู้ได้เช่นเดียวกันใช่เป็นเต้าหู้ยี้ fermented red bean curd เพราะฉะนั้นก็คือ pink noodle soup pink noodle soup อ๋อโอเคก็ง่ายๆเลยใช่ pink noodle soup หรือว่าจะ specify ก็ได้ว่า with fermented red bean curd โอเคครับยากอะเย็นตาโฟยากมากเมนูที่ 7 ก็คือซุกี้น้ำหรือซุกี้แห้งซุกี้อ่ะเขาก็รู้จักกันนะbecause it's not Thai exclusively original dish because ซุกี้เราก็ยืมมาจากญี่ปุ่นป่ะใช่ไหมครับแล้วทำยังไงมันต่างกันยังไงพี่บิ๊กไม่รู้ ไม่รู้เดี๋ยวนะแต่ if you want to order suki so it's a sukiyaki like sukiyaki with pork with chicken ประมาณนั้นนะใช่ถ้าเป็นซุกี้แห้งเราจะสามารถบอกได้เหมือนกับที่เราบอกบ่อยๆก็คือ stir fried แล้วก็ specify ไปว่า stir fried Thai style sukiyaki แล้วถ้าเป็นซุกี้น้ำก็ Thai style sukiyaki เลยโอเค with pork with chicken whatever เมนูที่ 8 ก็คือพะแนงไก่พะแนงเราก็ใช้ทับศัพท์ในเมนูพะแนงพะแนงไก่ใช่ไหม it's a chicken curry with Penang sauce I think that works that's cheating I know but Penang so what would make the paste Penang it's gonna be thicker yes I think it's thicker than curry that's for sure because like red curry green curry อันนี้ฝรั่งก็รู้จักแกงเขียวหวานกับแกงเผ็ดมันจะค่อนข้างเป็นเคอรี่ที่ไม่ข้นไม่ใช่น้ำข้นนะแต่ว่าถ้าสมมติเกิดพะแนง it's thicker it's thicker it has a creamy like texture oh yeah so do we use that word yeah you can use that word because actually like you said we use like the word Penang already but when we describe it we can say that its taste is rich and has a creamy flavor from the curry paste and coconut milk กะทิ that's important yeah okay but almost all curry has coconut milk in it right yeah so but I really like your definition by using the word creamy yes yeah เพราะมันจะเห็นภาพเลยว่ามันก็คือมีความข้นใช่ไหมครับหนืดเลยแหละเนาะแล้วก็มี so if you're a waiter and the customer asks you what's the difference between curry and Penang is you could use this word it's basically the same but it's creamier yeah you can say that yeah and with the kaffir lime leaves as well that's important ก็คือใบมะกรูดถูกต้องใบมะกรูดมันเรียกว่าอะไรนะอีกทีดิ Coffee lime leaves ก็คือคล้ายๆกับลามมะนาวแต่ว่าเป็นประเภทของมะนาวอีกประเภทหนึ่ง Coffee lime โอเคน่าสนใจ Is that all? Yeah we have 2 more to go โอเคเมนูที่ 9 นะครับก็คือต้มข่าไก่ต้มข่าไก่คนก็รู้จักมันจะอยู่ในหมวดเดียวกันกับพวกนี้แหละผัดไทยต้มยำกุ้งต้มข่าไก่ลาบสิ่งเหล่านี้เนี่ยฝรั่งค่อนข้างเข้าใจแต่ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเราก็จะบอกว่า chicken in coconut milk soup yeah with galangal yeah ข่าyeah that's the most important ingredient galangal แปลว่าข่าโอเคใช่แล้วนั่นไม่ยากเนาะครับสุดท้ายไปอีกประเภทหนึ่งบ้างเป็นยำวุ้นเส้นวุ้นเส้น is vermicelli something or it's a hard word to pronounce I don't even I kind of see the word but I don't know how to pronounce it still until today but sometimes we use the bean thread noodle or really? glass noodle yeah I've heard glass noodle glass noodle glass ที่แปลว่าแก้วเนี่ยก็คือมันเป็นเส้นใสเหมือนเส้นแก้วโอเค glass noodle yeah it could convey that
this is วุ้นเส้น we're talking about Yeah. but what's the other word that I don't know how to pronounce you know? Vermicelli vermicelli yeah ขึ้นคำให้เห็น vermicelli vermicelli แปลว่าวุ้นเส้น แล้วยำล่ะครับ oh Thai style salad yeah Thai style ได้ไหม salad that Thai works style salad but they also specify that like Thai style spicy salad Thai style spicy salad Yeah. oh, okay because to me when we say the word Thai I think spicy is implied Yeah. คือพอบอก Thai style อะไรขึ้นมาปั๊บมันจะสรุปว่ามันต้องมีความแซ่บมันต้องมีความเผ็ดร้อนประมาณนั้น yeah but you could be specific like that okay so that's all Yeah. 10 dishes yeah นั่นคือ10เมนูฮิตคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคิดถึงเมนูฮิตอื่นๆของอาหารไทยได้อีกไหมถ้าสมมุติเกิดอยากจะลองมานำเสนอกันพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้นะครับแล้วก็ลองเข้าไปช่วยตอบแล้วก็จะเข้าไปดูด้วยนะว่าจริงๆแล้วอาหารไทยเหล่านี้ซึ่งคุณมีโอกาสมากๆในการที่จะไปนำเสนอให้กับเพื่อนชาวต่างชาติหรือว่าชาวโลกได้รู้จักกันหรืออย่างน้อยนะสมมติว่าถ้าเกิดไป make friends กับเพื่อนชาวต่างชาติแล้วเขาถามขึ้นมาว่าอาหารไทยอะไรที่เขาควรลองหรือว่า what is your favorite Thai food that way you can share you know at least what is your favorite dish is called in English Yeah. นะก็ลองไปทำกันบ้านหรือว่าลองมาพิมพ์แล้วก็หาคำตอบร่วมกันใน comment section ได้เลยครับ ทุกคนครับเช่าลุงกลับมาแล้ว one on one talk session กับผมบิ๊กบุญนะครับคุณจะคุยกับผมเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษหรือว่า2ภาษาสลับกันก็ได้เป็นเซสชั่นที่พิเศษสำหรับสมาชิกประเภท The Clan ของ KND Club Member เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะมาพูดคุยกันแบบ one on one ตัวต่อตัวกับเรื่องที่คุณอยากจะคุยนะครับตอนนี้รีบมาสมัครกันได้เลยสำหรับคนที่เป็นสมาชิกของ The Tribe อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเป็นสมาชิกแบบหนึ่งของ KND Studio นะครับสามารถจะอัปเกรดได้ให้เป็น The Clan แล้วก็ enjoy สิทธิพิเศษนี้กันได้เลยนะครับในช่วงนี้เป็นไซเคิลที่ 4 แล้วของการเช่าลุงนะครับเรามีธีมเล็กน้อยนั่นก็คือเป็นเรื่องของความไม่สบายใจมีอะไรอยู่ในใจไหนมีอะไรไม่สบายใจเล่ามาให้เราฟังหน่อยลุงพร้อมฟังนะครับแต่เราก็จะอยากระบายความไม่สบายใจนั้นเป็นภาษาอะไรก็ได้เช่นเดียวกันอย่างที่ย้ำไว้นะครับตอนนี้ให้เข้าไปที่ KND Studio YouTube Channel นะครับแล้วก็ไปที่ Community Tab เพื่อหาโพสต์ที่ว่าด้วยเรื่องของการรับสมัครเช่าลุง Cycle 4 นะครับกดตามลิงก์เข้าไปแล้วก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยเรามีคำถามเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ลุงรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวคับข้องใจอะไรนะครับลุงจะมีอะไรที่ลุงจะช่วยได้บ้างนะครับก็ตอบคำถามเล็กน้อยกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนแล้วหลังจากนั้นรอการติดต่อกลับของทีมงานนะครับสำหรับการเช่าลุง Cycle 4 ภายในเดือนเมษายนนี้ครับเราจะได้คุยกันนะครับรอการติดต่อกลับจากทางทีมงานครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก KND Club เท่านั้นนะครับสมัครง่ายมากๆก็คือไปที่ YouTube ของ KND หรือว่าคำนี้ดี Podcast นั่นเองนะครับแล้วเข้ามากดปุ่มจอยที่ว่านี้นะครับจะพาคุณไปเลือกเทียร์ของสมาชิกอย่างที่คุณต้องการถ้าเกิดอยากจะได้ benefit ของการเช่าลุงก็กดเลือก The Clan ซึ่งคนที่เป็น The Clan นี้นอกจากจะได้เช่าลุง one on one ทุกเดือนแล้วยังจะได้การ meet up แบบสดๆ live นะครับกับเกสพิเศษของเราและก็ยังได้ exclusive content สำหรับ member โดยเฉพาะด้วยนะครับ